สดชื่นเว้ยสวัสดีไอ้ปองอ้าวสวัสดีน้องยุทธไปไหนมาครับไม่ไปงานศพหมู่มาไปงานศพหมู่ครับหมู่ยังตายเขาว่ามันเป็นมะเร็งตัวไอ้โอ้มะเร็งติสูบบุหรี่หลายปากกันนี่ฮะสูบบุหรี่หลายสูบบุหรี่หลายเป็นมะเร็งครับบุหรี่เนี่ยอันตรายต่อสุขภาพนะตัวสูบบุหรี่ป่ะล่ะสูบคัดที่กันผมก็ได้แม่นบ่สูบหลายบ่มือนึงมือหนึ่งซ่องกลัว2 ซ่องไปแล้วสูบบุหรี่หลายปานนั้นจัดเติบนึงเอาจังซี่สูบบุหรี่จะจัดบ่มีเป็นหยังอ้ายมีตัวซอยมาฝากนี่หยังไอ้แม่ในน้ำมันนี่ของดีๆล่ะนี่ชาป่าปัญจขันธ์ครับมันคือหยังไอ้ชาป่าปัญจขันธ์ชาป่าปัญจขันธ์คือสมุนไพรที่สกัดมาจากป่าแล้วมาเป็นชาปัญจขันธ์ชาชั้นดีอันดับหนึ่งโอ้โหยาโสสูบบุหรี่หลายๆนี่ซอยได้ดีมากๆมันมีสรรพคุณยังไงบอกผมฟังหน่อยสรรพคุณหลายมากๆครับผมบ่ว่าสิเป็นเบาหวานความดันเกี่ยวกับโรคเลือดนี่ครับเลือดจางนี่ผู้ใดบ่มีแห้งนี่ตัวนี้ซอยได้ดีมากๆสูบบุหรี่ก็ซอยได้ดื่มเช้าดื่มแลงผู้ใดอยากลดความอ้วนตัวนี้ก็ซอยได้ล่ะซอยได้ดีดีเนี่ยนอนอย่างตัวสูบบุหรี่จัดนี่เอาไปเช้าแลงนี่อยู่ได้สบายๆโอ้แม่ชาป่าปัญจขันธ์ครับเว้าเรื่องบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนี่มันก็มีอยู่อีกอย่างนึงเด้อ้ายที่รุนแรงบ่แพ้บุหรี่อีหยังวะหำนี่แล้วอ้ายแม่งหยังโอ้ยแม่มึงเอ้ยหำมันอันตรายได้จังได๋วะบ่อันตรายได้ดูดบุหรี่ยังเป็นมะเร็งปอดได้แล้วเจ้าคิดเบิ่งมาไม่ยิ่งมันดูดหยังมันจึงเป็นไอ้มะเร็งปากมดลูกอ่ะนะคิดเบิ่งคิดเบิ่งดีๆนะขอเก็บไว้ให้เจ้าคิดดีๆนะมะเร็งปากมดลูกแปลกดีเว้ยผู้ชายสูบบุหรี่เป็นมะเร็งปอดนี่มันดูดหยังมันจะเป็นมะเร็งปากมดลูกวะมีส่วนหมอนี่บอกมีเหตุผลบอกเมียผมก่อนเศร้าสบายเลย